Welcome to Chenyaya Channel, Ja. Today we're cooking pad thai. ผัดไทยผัดไทยผัก And like every good chef, you need to add oil to your pan. บุ้ยเชฟที่ดีต้องใส่น้ำมันเลยพี่น้องนี่หัดให้เขาเฮ็ดเลยพี่น้องใครขอมาใครขอให้ทำผัดไทยนี่นะจ๊ะทำให้แล้วนะพี่น้องน้องทำนี้มาดูเหรอลูกป้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ First, we're going to add all the garlic in. กระเทียมพูดสิกระเทียมไม่เป็นไรลูกมันแค่เป็นเน่นั่นเฉยๆโอ้ยน้องกระเทียมลงไปเดี๋ยวน้องทำลิงจะไปเข้าคลับนะพี่น้องเดี๋ยวจะน้อยใส่แต่งตัวให้นางไปเข้าคลับ You don't want to add the shell. เก็บว่ามักเปียกกระเทียมอ่ะผัดให้มันหอมสิผัดสเตอร์ฟรายทิวหอมผัดจนมันหอมเลยลูกผัดจนหอมเลย So after the garlic smells nice, หอมแล้วเหรอลูก add all the carrots อันนั้นสุดท้ายนะลูกนะ and the สปริงอันเนียนหมายถึงว่าต้นหอมสปริงอันเนียนแปลว่าต้นหอม You add all the carrots and the cauliflower. แค่เราจะคอลิฟลาวดอก And now we're adding the egg. It's like scrambled eggs. เหมือนสครัมบูเอกภาษาพี่น้อง turn off make the gas a little bit slow medium heat นะลูกพี่ไรturn down the gas ผ่อนแก๊สลงนิดนึง So we're adding the raw. Can I eat it? no คุกเย็นกินไม่ได้เดี๋ยวยังไม่สุกเลยใส่ลงไปเทลงเลยลูกพูดดาวเลยเทลงไปเลยAll of them. ครับผมน้องทำลินกินด้วยเดี๋ยวเราจะไม่ใส่ไก่ตอนนี้นะพี่น้องคอยสิผัดไก่ต่างหากนะพี่น้องเด้อเพราะว่าอีนางหน่อยบ่กินเนื้อไปจะเอาผัดไก่ใส่โปะข้างบนให้หนุ่มๆเขาทีหลังให้พี่ลาวินกับพ่อเขาทีหลัง Lobo sauce. โลโปซอสมันเป็นเครื่องปรุงผัดไทยเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเครื่องปรุงผัดไทยเรียบ 3 ร้อยแล้ว spoons of this. บิ๊กวันเลยลูกเอาใหญ่ๆเลยครับ3 ช้อน1 2 3มันจะพอไหมอะพี่ลาวินนี่แอดโอลาเวตเลยพี่ลาวินSo 2 spoons of Knorr powder. I love the smell of Knorr powder. ฉันชอบกินในผงขนอสันลูกก็ได้ And just a couple of shakes of this. ครับผมพอแล้วลูกเดี๋ยวน้องกินไม่ได้น้ำมันอะไรนะ How much this? What is cool Come on oyster sauce อะไร I told you before มันมีบอกแล้วน้ำมันหอย How much is this? 2 shake น้ำมันหอยRight, put the lid back on. soy sauce Soy sauce, 3 shakes. 1 2 3โอ้ยจะเช็ค 3. อ่ะ sing the song สิ Got like, got share, got subscribe. Oh, are you gonna sing it as well? กดติดตาม Got chop. กดชอบ Got กดกระดิ่งนิ่งนิ่งนิ่งอยู่ดูอย่าเฮ็ดนะส่วนนิ่ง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 แล้วน่ะลูกก็บ้าไปกับแม่เอาสเตอร์เลยลูก mix well ผัดให้เข้ากันครับผม Mix. What's mix in Thai? mix แปลว่าผสมผสานให้เข้ากันผัดไทย Let's cook it and I remember. สอนพี่ลาวินทำผัดไทยครั้งแรก Should I say it's nice? I don't like ครับพี่ลาวินจะเคยชิมอ่ะ Shim. ชิม I can't get it.
ว่าจะเกิดเชฟให้ทุกชิมก่อนใช่ไหม ค่ะ ยูยังไม่แต่งตัวไปนี่เลยไปขับอร่อยไหม Yeah, it's actually good. โอ้มันอร่อยสันพี่น้องเอาเชฟมาชิมยูค้ากระทะระบาดที่เนี่ยต้นหอมลงไปพูดสิ Set แล้ว set ตรงหอม ใส่ต้นหอมลงไปคือเสร็จแล้วพี่น้องใส่ต้นหอมลงไป Stop sizzling. ว่าไม่ปิดแล้วลูกโอเคเดี๋ยวพี่ไรวินจะตักให้พ่อนะลูกนะยูก็ให้พ่อไปยูเซ่ไปยูเซ่ High pork,ค่ะ ตักให้พ่อครับโอ้พ่อคงไม่กินเยอะ พอแล้วลูกพอแล้วพ่อไม่กินเยอะขนาดนั้นครับผมแล้วพอแล้วโอเคตักให้พ่อแล้วยูจะเอาไหมยูจะเอาตัวนี้ไหมเยี่ยมจริง เยี่ยมจริงๆ ขอบคุณครับก่อน ๆขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนิ่งกด my shop กดไม่ชอบไหม no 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 don't like don't โทษทีพี่น้องถ้ากล้องสั้นข่อยหัวควรลูกกดไม่ชอบบอกให้คนกดไม่ชอบพ่อโอ้ยเนาะลูกบ้าอย่ากดพูดสิอย่ากด อย่ากด ไม่ชอบครับ อย่ากดไม่ชอบครับพูดสิพี่ลาวินเอาไก่ไหมย้วนชิคเก้นลูกเดี๋ยวมามีผัดให้เย้ยูก็หยุดกินก่อนสิลูกโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าโอเคจ้าจะบายสิบาย บาย บาย เจอกัน เจอกันนะพี่น้องจ้าบายพี่น้อง